สวัสดีค่ะทุกคนและนี่ก็คือรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมนะคะในสัปดาห์นี้พี่แพมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยดังนั้นก็จะไม่เหมือนกับชื่อรายการค่ะในช่วงสัปดาห์นี้อากาศดีมากพี่แพมคิดโปรเจกต์ได้อย่างหนึ่งคือว่าจะทำเฟอร์นิเจอร์เก่าให้กลับมาเป็นใหม่ตามมาดูกันค่ะคือเก้าอี้จากตลาดจตุจักรค่ะพี่แพมซื้อมาเก้าอี้2ตัวและโต๊ะ1ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แพมก็ซื้อมาประมาณ16ปีแต่ไม่เคยขัดไม่เคยล้างแล้วก็ตากแดดตากลมนะคะอยู่ณประเทศอังกฤษนี้เพราะฉะนั้นวันนี้มีเวลาว่างแล้วก็อากาศเป็นใจดังนั้นพี่แพมก็จัดการแซนดิ้งค่ะก็คือใช้เครื่องขัดนะคะจนเป็นสีแบบนี้พี่แพมไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะพี่แพมจะใช้แบบนี้เป็น Wood Preserver ของตัวนี้นะคะโดยที่ไม่มีสีใดๆแล้วก็จัดการเคลือบเป็นเช่นนั้นค่ะสีก็จะออกมาเป็นแบบนั้นนะคะแต่ก็ต้องรอให้แห้งก่อนค่ะแล้วถึงจะทาน้ำมันตามพี่แพมมาดูค่ะว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบไหน